Ati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading chapter number 47 of the Krishna book, and we're hearing how Uddhava brought a message from Krishna to the Gopīs. เราก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณานะคะเป็นบทที่47ก็ฟังในส่วนของเรื่องราวที่อุดวะเนี่ยเอาข้อความมาส่งให้กับพวกโกปิ So after hearing Krishna's message from the Gopīs, then the Gopīs said anyway, the Gopīs said, will Krishna come back? Is he going to come back to us? แต่พวกโกปิก็บอกว่าแล้วคริชเนี่ยจะกลับมาหาพวกเราไหม But then another Gopi said, well, we don't think Krishna is going to come back because he's with all these women in Mathura. And he's busy there with all the ladies in Mathura. แล้วก็บางโกปิบางคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้ข้าไม่คิดนะว่าท่านจะกลับมาเพราะว่าท่านเนี่ยยุ่งกับสาวที่เมืองมัทุรา So different Gopis all had different things to say. โกปิแต่ละคนเนี่ยก็มีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันแล้วก็พูดแบบต่างกัน And I'll read from the book. Now, another Gopi said, it is an unreasonable hope for us to expect Krishna to come back to Vrindavan. แล้วโกปิอีกนางหนึ่งก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนกับไม่มีต้นเหตุเลยนะให้เราเนี่ยต้องมานั่งรอคริชนาให้กลับมาที่วรินดาวัน We should just try to be happy in disappointment. เราเนี่ยควรที่จะพยายามหาความสุขจากผิดหวัง Even Pingala, the great prostitute, had that disappointment, or said that disappointment is the greatest pleasure. หรือว่าเหมือนกับมีคนหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกไว้ว่าความจริงแล้วเนี่ยความผิดหวัง So Pingala is told about, she was a prostitute, and it's described how she would stand at the door and she would look at people coming along the road, and she would think, maybe this man will be my customer. พิงคาลาเนี่ยเป็นเหมือนกับหญิงขายบริการแล้วก็เขาเนี่ยสิ่งที่เขาจะคิดเนี่ยเขาจะคิดว่าเวลาเขาเห็นผู้ชายคนไหนเดินผ่านก็แล้วแต่เขาจะคิดว่าอ๋อผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นลูกค้าของเขา And then the man would walk past, and then she would look for another man. And she thought, maybe this man is interested in me. He looks like he might like to be with a nice woman like me. And she thought, maybe this man will be my customer. But then that man also walked past. เขาเนี่ยก็จะคิดว่าผู้ชายคนนี้เขาก็จะพอเห็นชายใดเนี่ยเขาก็จะคิดว่าหรือว่าชายผู้นี้เนี่ยจะมาเป็นลูกค้าของเขาหรือว่าจะชายผู้นี้เนี่ยชอบเขาอะไรเขาก็จะมีความคิดนี้แต่ว่าผู้ชายเหล่านั้นแค่เดินผ่านนางไป So it came to evening and she still didn't have any customers. So she understood she should just be happy in her disappointment. แล้วก็เวลาก็จะผ่านไปแบบนั้นจนถึงเวลาตอนเย็นแล้วก็นางก็จะไม่ได้ลูกค้าอะไรเลยแล้วนางก็จะอยู่กับความผิดหวัง
So the Gopis said, we all know these things, but it's very difficult for us to give up the thought of Krishna coming back. พวกโกปิก็บอกว่าสำหรับเราก็ยากมากที่จะรอหรือว่าความหวังที่เรามีในการหวังให้คริชนากลับมาเนี่ยมันก็น้อยมากๆ Who can forget a solitary? Who can forget talking with Krishna? Solitary, we were alone with Krishna and talk with him. We cannot forget these things. ใครจะสามารถลืมได้คริชนาเนี่ยทรงความสัมพันธ์ที่เราได้มีกับพระองค์สิ่งที่เราได้ทำกับพระองค์เราจะลืมสิ่งเหล่านี้ไปได้ไง Even though the goddess of fortune always remains on his chest, still he would talk with us Gopis. ถึงแม้ว่าพระนางเทพธิดาแห่งโชคลาภเนี่ยจะตายอยู่ในอกของพระองค์ก็แล้วแต่พระองค์ก็ยังคุยกับพวกโกปีอย่างเรา So in spite of Krishna's, the goddess of fortune, she remains on Krishna's chest, but Krishna doesn't even desire her. Krishna doesn't take much interest in her. ว่าคริชนาเนี่ยทรงมีเทพธิดาแห่งโชคลาภเนี่ยอยู่ใน Archana, you there? Archana? Haribol? Hare Krishna, Guru Maharaj. Yes, Vaishnavi? Yeah, we are able to hear you but not touch Namataji. Yeah, I don't know what happened to her. She's got some internet problem, maybe her computer down or something. Hare Krishna. Oh, okay, you're back. What happened? Oh, I don't know. I'm just talking. Okay, Mataji said, and then I noticed that. Yeah, it was all quiet. We couldn't... Now it's okay? Yeah, now we can hear you. Okay. Mm-hmm. So, in spite of Krishna not wanting the goddess of fortune, she sits on his chest. แล้วก็คริชนาเนี่ยทรงไม่ให้ความสำคัญกับพระแม่รัศมีผู้ที่นั่งอยู่บนอกของพระองค์ So Gopi spoke to Uddhava. She said, Uddhava, Vrindavan is the land of rivers and forests and cows. แล้วบอกว่าโกปิก็พูดกับอุดดาวว่าวินดาวันเนี่ยเป็นป่าแล้วก็มีวัวมีภูเขา And it was here we could hear the vibration of Krishna's flute. แล้วเราก็สามารถได้ยินเสียงคลื่นเสียงของคุยของคริชนาได้ And Krishna would come with his older brother Balaram, and they would enjoy the atmosphere in our company. แล้วคริชนาเนี่ยก็จะมากับท่านบัลรามแล้วก็จะมีความสุขเวลาที่เราได้เจอกัน So the environment of Vrindavan constantly reminds the Gopis about Krishna and Balaram. ป่าที่วินดาวันเนี่ยสภาพแวดล้อมที่วินดาวันเนี่ยมันทำให้บรรยากาศที่วินดาวันมันทำให้เราเนี่ยคิดถึงคริชนาและบาลามอยู่เสมอ All over Vrindavan we can see the marks of Krishna's footprints. เนี่ยทั่วทั้งวินดาวันเนี่ยเราจะสามารถเห็นรอยพระบาทของคริชนาได้ So how can we ever forget Krishna when we see his footprints everywhere? แล้วเราจะลืมคริชนาได้ไงเมื่อเราเนี่ยเห็นพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ทุกคนทุกแห่ง So the Gopis also told Uddhava that Vrindavan was full of all opulence and good fortune. แล้วโกปิก็บอกกับอุดดาวว่าวินดาวันเนี่ยเ
ต็มไปด้วยความมั่งคั่งแล้วก็ความเป็นสิริมงคล There was nothing, there was no scarcity or want in Vrindavan. มันไม่มีความกลัวใด Everything material was available. ทุกอย่างที่เป็นวัตถุเนี่ยมันมีอยู่ทุกที่ที่วินดาวัน And although they had everything, all opulences, but still the Gopis could not forget Krishna and Balaram. ถึงแม้เขาจะมีทุกอย่างเพียบพร้อมหมดที่วินดาวันแต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะลืมคริชนาและก็บาลารามได้ So the Gopis told Uddhava, we constantly remember all the attractive features of Krishna. ซึ่งอุดวะก็บอกกับพวกโกปิบอกเขาอุดวะว่าพวกเราเนี่ยจำภาวรกายที่น่าดึงดูดของคริชนาที่มีเสน่ห์มากของคริชนาได้ We cannot forget how Krishna walks, how he smiles, and his joking words. ว่าเราไม่สามารถลืมท่าเดินของพระองค์คำพูดหยอกล้อของพระองค์ We have lost ourselves in just thinking about Krishna. It's impossible for us to forget him. แล้วเราก็ลืมตัวเองไปด้วยซ้ำหลงคิดถึงแต่คริชนาอย่างเดียวโดยลืมตัวเองไปด้วยซ้ำ And we always pray, the Gopis said, we always pray to him. We pray, dear Lord, dear husband of the goddess of fortune, dear Lord of Vrindavan, and deliverer of the distressed devotees. แล้วพวกโกปีก็ปรารถนาแล้วบอกว่าโอ้ผู้ที่เป็นพระผู้เป็นเจ้าของบรินดาวันและผู้ที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นอิสระจากความวิตกกังวลได้ The Gopis said, we're now fallen and we're in an ocean of distress. ตอนนี้พวกเราเนี่ยกำลังล้มลงอยู่แล้วก็อยู่ในมหาสมุทรแห่งความทุกข์ Please come back to Vrindavan and deliver us from this pitiable condition. บอกว่าได้โปรดกลับมาที่บรินดาวันเสถิดแล้วก็มาช่วยเราให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่มันเศร้าโศกแบบนี้ So Uddhava was studying the Gopis in the pain they were feeling in separation from Krishna. ใช่อุดวะเนี่ยก็กำลังเรียนรู้พวกโกปีอยู่เกี่ยวกับความเจ็บปวดในการที่ต้องห่างเหินกับคริชนา So Uddhava thought it wise to repeat all the pastimes of the Gopis, which they had enjoyed with Krishna. แล้วอุดวะเนี่ยก็กล่าวซ้ำสิ่งที่พวกโกปีได้ตรัสมาว่าก็คือเรื่องราวลีลาต่างๆที่พวกโกปีได้มีกับคริชนา Materialistic people, they're always thinking about their material activity, their miseries in the material world. They're always burning in the fire of material life. นักวัตถุนิยมเนี่ยเขาเนี่ยถูกเผาไหม้ด้วยสภาวะความเป็นอยู่ทางวัตถุ So the Gopis, they were also burning, but in a transcendental fire due to separation from Krishna. แต่พอโกปีเนี่ยก็กำลังถูกเผาไหม้จากภายในเหมือนกันแต่ความเผาไหม้นี้เนี่ยพวกนางรู้สึกเนื่องจากการที่พวกนางเนี่ยจะต้องห่างเหินจากคริชนา So the fire which the Gopis were in is different from the fire of the material world. ดังนั้นไฟที่พวกโกปีต้องอยู่เนี่ยมันเป็นไฟที่ต่างจากโลกวัตถุ So the Gopis constantly wanted the association of Krishna. พวกโกปีเนี่ยคือต้องการที่จะคบหาสมาคมกับคริชนาอย่างต่อเนื่อง But materialistic people, they constantly want the advantage of material comforts. แต่ว่านักวัตถุนิยมเนี่ยเขาเนี่ยอยากได้แค่ความสะดวกสบายในโลกวัตถุ There's a big difference. What the Gopis want and what the materialists want. อันนี้เป็นความแตกต่างอย่างใหญ่หลวงสิ่งที่พวกโกปีต้องการกับสิ่งที่พวกนักวัตถุนิยมต้องการ And so it's described by Vishwanath Chakravarti Thakur that Krishna saved the cowherd boys
from the blazing forest fire within a moment, within a second. เพราะฉะนั้นกฤษณาจักรวรรดิท่านได้อธิบายบอกว่ากฤษณาเนี่ยทรงช่วยเพื่อนเด็กเลี้ยงวัวด้วยกันเนี่ยจากภัยอันตรายในการอย่างเช่นไฟป่าด้วยเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น We heard that pastime. Krishna was with the cowherd boys in the forest, and there was a big fire coming, and all the cowherd boys and the cows were in danger. And Krishna told all the cowherd boys, just close your eyes. And they all closed their eyes, and Krishna just swallowed the whole fire. And when they opened their eyes, they saw there was no fire anymore. เราก็ได้ฟังเรื่องราวลีลาการกลืนไฟป่าของกฤษณาไปแล้วก็คือมีครั้งหนึ่งพวกเด็กเลี้ยงวัวผู้ชายทุกคนเนี่ยก็อยู่ในป่ากันแต่ในไฟก็ได้ไหม้ป่าพอไฟไหม้ป่าเนี่ยทุกคนก็เกิดการกลัวมากและกฤษณาก็บอกให้ทุกคนเนี่ยหลับตาลงพอทุกคนหลับตาเนี่ยกฤษณาก็กลืนไฟป่านั้นเข้าไปแล้วก็บอกให้เพื่อนๆทุกคนลืมตาพอเพื่อนลืมตาขึ้นมาปรากฏว่ามันไม่มีไฟแล้ว So Uddhava told the Gopīs that they could also be saved from the fire of separation. They should close their eyes. แล้วในลักษณะเดียวกันเนี่ยอุดวะก็บอกกับพวกโกปีว่าถ้าเกิดว่าพวกเธอเนี่ยอยากจะให้ไฟที่มันเผาไหม้ของพวกเธอเนี่ยอาการดีขึ้นเนี่ยพวกเธอก็ต้องหลับตาลงเหมือนกัน And when their eyes are closed, they should meditate on the activities of Krishna. แล้วเมื่อดวงตาปิดลงเนี่ยก็ให้ระลึกถึงกิจกรรมของ Krishna. And they should think about their association with Krishna from the very beginning, when they first knew Krishna. แล้วก็ให้คิดถึงการคบหาสมาคมกับ Krishna ในตอนเริ่มต้นเลยตั้งแต่ตอนเริ่มแรก So the Gopīs could visualize all the pastimes of Krishna by hearing the descriptions of Uddhava. พวกโกปีเนี่ยก็ได้ทำตามคำแนะนำของอุดดวะแล้วก็ระลึกถึงทุกเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นกับ Krishna. And then from within their heart, they could remember all the pastimes with Krishna. จากใจเนี่ยภายในใจเนี่ยพวกเขาสามารถระลึกถึงทุกเรื่องราวที่มีต่อ Krishna ได้ So with the help of Uddhava and his instructions, the Gopīs could understand that Krishna was not separate from them. ด้วยคำแนะนำของอุดดวะแล้วก็คำสั่งแล้วเมื่อพวกนางปฏิบัติตามเนี่ยก็รู้สึกได้ว่า Krishna เนี่ยก็ไม่ได้ห่างไกลไปจากตน The Gopīs were always thinking of Krishna, and Krishna was always thinking of the Gopīs. โกปีเนี่ยระลึกถึง Krishna อยู่เสมอแล้ว Krishna เนี่ยก็ระลึกถึงโกปีเช่นกัน Even though Krishna was in Mathura, Krishna was thinking of the Gopīs in Vrindavan. ถึงแม้ว่า Krishna เนี่ยจะอยู่ที่เมืองมัทุราก็แล้วแต่ว่าภายในจิตใจของพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงคิดถึง Krishna คิดถึงพวกโกปีอยู่เสมอ So Uddhava's message and instructions saved the Gopīs from death. งานคำสั่งของอุดดวะเนี่ยแล้วก็ข้อความของอุดดวะเนี่ยคือช่วยเหลือพวกโกปีจากความตาย And the Gopīs were very grateful for the teachings of Uddhava. แล้วโกปีเนี่ยก็มีความสุขมากกับคำสอนของอุดดวะ Uddhava actually acted like their spiritual teacher for the Gopīs. อุดดวะเนี่ยประพฤติเหมือนเป็นพระอาจารย์ทิพย์สำหรับพวกโกปี And in return, the Gopīs worshipped Uddhava, just like they worshipped Krishna. และในการตอบแทนเนี่ยก็คือพวกโกปีก็บูชาอุดดวะเหมือนกับที่พวกนางบูชา Krishna. The scriptures say spiritual master should be worshipped on the level of the personality of Godhead. ตามหลักพระเวทแล้วเนี่ยบอกไว้ว่าการบูชาพระอาจารย์เนี่ยควรเป็น Because the spiritual master is a very confidential servant of Krishna. เพราะว่าพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยเป็นผู้ที่เป็นผู้รับใช้ที่สนิทสนมของ Krishna.
So the spiritual master is the external representation of Krishna. พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงเป็นเหมือนกับตัวแทนของคริชนาในรูปแบบที่เราสัมผัสได้ So the Gopis got relief from their pain of separation from Krishna by realizing that Krishna was with them. เพราะฉะนั้นพวกโกปีเนี่ยก็เป็นอิสระจากความเจ็บปวดในการที่ต้องห่างเหินจากคริชนามากขนาดนี้โดยการรู้แจ้งว่าคริชนาเนี่ยอยู่ภายในพวกเขา Internally, the Gopis remembered his association with them. ภายในใจเนี่ยคือพวกโกปีระลึกถึงการได้พบหาสมาคมกับท่านได้ And externally, Uddhava helped them to associate with Krishna by his instructions. ภายในก็คือจากการที่พวกนางเนี่ยระลึกถึงภายนอกก็คืออุดดวะคอยให้คำแนะนำและคำสั่งของอุดดวะนั่นเองที่คอยช่วยเหลือ So there's another name for Krishna. It's described in the scriptures that Krishna is also called Adhoksaja. แล้วคริชนาเนี่ยทรงมีอีกชื่อหนึ่งว่าที่เราเรียกกันก็คืออัดโดกชัจา It means he's beyond all the material senses. นั่นหมายความว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่เหนือประสาทสัมผัสวัตถุทั้งหลาย So although Krishna is beyond the material senses, he's still in everybody's heart. แต่ถึงแม้ว่าพระองค์เนี่ยทรงจะอยู่เหนือประสาทสัมผัสวัตถุทั้งหลายก็แล้วแต่พระองค์เนี่ยก็ทรงอยู่ในใจของทุกๆคน So he's within everyone's heart is the super soul. ภายในใจของทุกคนเนี่ยพระองค์ทรงอยู่ในรูปขององค์อภิวิญญาณ And at the same time, he's also everywhere all perceived by his energy as Brahman, spiritual energy. แล้วก็ภายในข้างนอกเนี่ยพระองค์ก็ทรงอยู่ทุกคนทุกแห่งในรูปของประมาณที่เป็นพลังงานของพระองค์สถิตอยู่ทุกคนทุกแห่ง So we can understand all the three features of the absolute truth: Brahman, Paramatma, and Bhagavan. ในการรู้แจ้งสัจธรรมเนี่ยก็จะสามารถรู้แจ้งได้ใน3ระดับก็คือระดับของปรมาตมาBrahman, Paramatma, and Bhagavan. We can understand the three features of the absolute truth just by studying the condition of the Gopīs. เราจะสามารถรู้แจ้ง3ระดับนี้ได้แค่จากการที่เราเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับอารมณ์ของพวกโกปี And this is described in the Srimad Bhagavatam with the Gopīs meeting Uddhava. อันนี้ได้กล่าวไว้ในสรีมัดบวตัมเป็นช่วงตอนที่อุดดวะเนี่ยพบเจอกับโกปี There's also a song called the Goswami Astikam, which is about the activities of the Goswamis of Vrindavan. มีบทเพลงหนึ่งที่ชื่อว่าโกสวามีอัสตคัมซึ่งตรงนั้นเป็นเรื่องราวลีลาของพวกโกสวามี So it was written by a devotee called Srinivas Acharya. เขียนโดยท่านสรีนิวาสอาจารย์ So he describes that the Goswamis, like there's 6 Goswamis, they were always thinking of the activities of the Gopīs. และท่านก็ได้บรรยายบอกว่าพวกโกสวามีเราเนี่ยจะอยู่กับการระลึกถึงพวกโกปีอยู่เสมอ And Lord Chaitanya also recommended the Gopīs method of worshipping Krishna. แล้วก็พระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยก็ส่งเสริมอันนี้เช่นกันอยู่ในอารมณ์นี้เช่นกัน The Gopīs method of worshipping Krishna is the best. วิธีการบูชาคริชนาในรูปแบบที่โกปีทำเนี่ยมันเป็นวิธีที่ดีที่สุด And Sukadeva Goswami, he also recommends that we should hear about the dealings of the Gopīs. แต่ท่านสุคเดวโกสวามีเนี่ยท่านก็ทรงเสริมเช่นกันบอกว่าเราเนี่ยควรที่จะฟังจากพวกท่าน And we should hear about
the dealings of the Gopis with Krishna, and we should follow the instructions of the previous acharyas. แล้วเราก็ควรที่จะฟังเรื่องราวลีลาของคริชนากับการกระทำของคริชนาต่อพวกโกปีแล้วก็ควรฟังเกี่ยวกับอาจารย์ของเราว่าพวกท่านเนี่ยปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง So if we follow this way, then we will become, we will get elevated to the transcendental platform. ถ้าเราปฏิบัติตนตามแบบนี้ตามคำแนะนำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยพัฒนาขึ้น And we'll get free of the lust to desire material and sense gratification. จะทำให้เราเนี่ยเป็นอิสระจากราคะหรือความต้องการในการสนองความสุขในโลกวัตถุ So all of the gopis, they got comfort by the instructions of Uddhava. เพราะฉะนั้นพวกโกปีเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นจากคำสั่งของอุดดวะ So they asked Uddhava, please just stay a few more days. แล้วพวกโกปีก็ได้ขอร้องอุดดวะบอกว่าเธอช่วยอยู่ต่อหน่อยได้ไหม So Uddhava agreed to their request and he stayed with them. แล้วก็อุดดวะเนี่ยก็เห็นด้วยแล้วก็เลยอยู่ต่อ So in the beginning he was just going to stay a few days, but he ended up staying a few months. ในตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คิดว่าจะอยู่โอเคไม่กี่วันแต่ไปมาปรากฏว่าอยู่เป็นเดือน And he was always engaged in thinking of the transcendental message of Krishna and his pastimes. แล้วท่านเนี่ยก็คงทรงจมปักอยู่กับความคิดเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาทิพย์ขององค์พระควา And by the association of Uddhava, the gopis felt as if they were actually having association with Krishna. และจากการที่พวกโกปีได้คบหาสมาคมกับอุดดวะเนี่ยทำให้พวกนางรู้สึกว่าพวกนางเนี่ยได้เจอคริชนาอยู่ All the people in Vrindavan, they all enjoyed the association of Uddhava. ทุกคนที่วรินดาวันต่างก็มีความสุขในการที่พวกเขาได้คบหาสมาคมกับอุดดวะ They discussed the activities of Krishna, and the days passed just like moments. Nobody noticed how the time was passing. Days were just like a moment. แล้วก็ช่วงวันเวลาเนี่ยก็ผ่านไปและทุกคนก็ไม่รู้เลยว่ามันผ่านไปได้เร็วขนาดนี้ได้ไงแต่ละวันเนี่ยผ่านไปเหมือนกับเป็นแค่นาที Because Vrindavan's a village, so the atmosphere is very pure, very natural. แล้ววรินดาวันเนี่ยเป็นป่าเพราะฉะนั้นบรรยากาศที่นั่นเนี่ยก็บริสุทธิ์มาก And there's the river Yamuna also, nice clear water flowing. แล้วก็มีแม่น้ำยมุนาด้วยซึ่งเป็นแม่น้ำที่ใสสะอาดแล้วก็ไหลผ่านอย่างดี And there were many different fruit trees, orchards full of fruit trees with so many different fruits. แล้วก็มีต้นไม้ที่มีผลไม้หลายประเภทที่ดีมากๆ And there was Govardhan Hill with caves also on the hill and waterfalls. แล้วก็มีภูเขาโกวาร์ดันที่สวยงามป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีลำธารมีแม่น้ำ And so many beautiful flowers were growing everywhere. แล้วก็มีดอกไม้สวยงามมากมายที่เกิดเจริญเติบโตอยู่หลาย So the whole atmosphere of Vrindavan, it influenced Uddhava, and he began to talk about Krishna's pastimes, and he wrote some songs about Krishna's pastimes. เพราะฉะนั้นบรรยากาศที่นั่นเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆแล้วก็ทำให้แบบระลึกถึงคริชนาได้ง่ายมากๆแล้วอุดดวะเนี่ยก็มีการได้แต่งเพลงให้คริชนาเลย So this was great pleasure for all the people of Vrindavan to hear Uddhava's songs. นี่ก็เป็นความสุขอย่างใหญ่หลวงสำหรับทุกคนที่วรินดาวันที่จะได้ฟังเกี่ยวกับบทเพลงที่อุดดวะแต่ง Just like when Krishna was there, Krishna would be singing songs also
people of Vrindavan, they would love to hear Krishna sing all the songs. เหมือนตอนที่คริชนาเนี่ยทรงอยู่ที่นั่นเนี่ยคริชนาก็จะชอบร้องเพลงแบบนี้ให้ทุกคนฟังทุกคนก็รู้สึกดีมากตอนนี้อุดดาวก็กำลังจะร้องเพลง So Uddhava was attracted by the Gopis because the Gopis were so attached to Krishna. อุดดาวเนี่ยเป็นผู้ที่พวกโกปีเนี่ยชอบมากชอบละเพราะว่ามีแบบว่าเป็นคนที่ดูคล้ายๆกับคริชนามาก The Gopis were always worried, they were always in anxiety about Krishna, that when is he coming? When is he coming back? เพราะพวกโกปีเนี่ยอยู่ในความวิตกกังวลแล้วคิดถึงคริชนาเสมอว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะมาเมื่อไหร่เขาจะกลับมาเมื่อไหร่จะกลับมา So Uddhava offered his obeisances to the Gopis and sang his beautiful songs about their qualities. อุดดาวเนี่ยก็แสดงความเคารพอย่างสูงแต่พวกโกปีหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เริ่มการร้องเพลงที่ตนเองแต่ง So Uddhava was singing about, he describes that of all the living entities who have got the human form of life, the Gopis are the best. ว่าในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่ได้รับร่างมนุษย์มาเนี่ยบุคคลที่ประเสริฐที่สุดเนี่ยก็คือพวกโกปี They're always absorbed in the lotus feet of Krishna. เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีความปลื้มปิติสุขและมีความจิตใจเนี่ยจดจ่ออยู่ที่พระบาทรูปดอกบัวของคริชนาอยู่เสมอ Uddhava says, we try to fix our mind on the lotus feet of Krishna, but the Gopis, they do it naturally. อุดดาวเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยพยายามอยู่ฝืนตัวเองให้จิตใจเราเนี่ยจดจ่ออยู่ที่คริชนาแต่ว่าพวกโกปีเนี่ยเขาทำสิ่งนี้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว The Gopis are just accustomed to think of Krishna all the time. สำหรับพวกโกปีแล้วเนี่ยเหมือนมันเป็นกิจวัตรประจำวันที่เขาทำคือการระลึกถึงคริชนาอยู่เสมอ The Gopis don't have to do any yoga practice to fix their mind on Krishna. พวกโกปีเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องฝึกปฏิบัติโยคะเพื่อที่จะควบคุมจิตใจให้จดจ่ออยู่ที่คริชนา So if you can become like the Gopis, then you don't have to take birth again, as you don't have to be born in a Brahmana family, and you don't have to take birth as Lord Brahma. ถ้าเกิดว่าเราเป็นเหมือนพวกโกปีได้เนี่ยเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเกิดในวรรณพราหมณ์หรือว่าเกิดในโลกนี้ Yeah, we're thinking, to have to get a better birth. I have to take birth in the Brahmana family, and next birth I should take birth as a demigod. I should become Lord Brahma. เราจะวิตกกังวลอยู่กับในส่วนที่ว่าชาติหน้าเราต้องเกิดในครอบครัวที่ดีนะเราต้องเราเกิดเป็นพระเทพองค์ใหญ่ดีไหมเป็นพระพรหมดีไหม But the Gopis, they don't have to do that. They are already thinking of Krishna naturally. แต่สำหรับพวกโกปีแล้วเนี่ยพวกเขาไม่ต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้เพราะเขาเนี่ยมีความรักต่อพระผู้เป็นเจ้า So Krishna says in the Bhagavad Gita that if anybody takes shelter of him for the right purpose, it doesn't matter what caste, what position the person is. It doesn't matter about his birth. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าอะไรก็แล้วถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยมาถึงมาเป็นแบบว่าเหมือนกับพวกโกปีเนี่ยมันไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่านั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นการเกิดหรือว่าชั้นวรรณะของเขา Krishna says, Mamhi partha vaya pashritya yepishu papayonaya striyo vaishas tata sudras tepi yanti paramgatim. Even though one may be of lower birth, like a woman or a sudra,
but they can quickly achieve the desired success if they take shelter of me. เพราะฉะนั้นได้ตรัสไว้บอกว่าถึงแม้บุคคลเนี่ยจะเกิดในชั้นวรรณะที่ต่ำก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยรับเอาพระบาทรูปดอกบัวของข้าเป็นที่พึ่งแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างแท้จริง Krishna การ says, ต้นศีรษะรับใช้อย่างแท้จริงเนี่ยเขาผู้นั้นจะถือว่าเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ Krishna says, Papayonaya, even we're sinful, we have a sinful birth, we're born in a low condition socially, but still if we take shelter of Krishna, our life can be successful. คริชนาบอกว่าถึงแม้เราจะเกิดในครอบครัวที่ต่ำด้วยผลกรรมที่ไม่ดีของเราในอดีตหรือว่าเป็นคนบาปมากขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าเรารับเอาพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์เป็นที่พึ่งเนี่ยพระองค์สามารถช่วยเราได้ We can get the highest goal of life just by fixing the mind on Krishna. เราสามารถถึงเป้าหมายสูงสุดของชีวิตได้แค่จากการที่เราเนี่ยใช้จิตใจของเราจดจ่ออยู่ที่กฤษณะ So the Gopīs have set the standard of devotion for the whole world. โกปีเนี่ยได้ทำเป็นตัวอย่างเวลาเกี่ยวกับระดับการวิตนเสียสละรับใช้ที่เป็นตัวอย่างให้กับทั้งโลก If we follow in the footsteps of the Gopīs, constantly think of Krishna, then you can get the perfection of life. แต่ว่าเราเนี่ยสามารถฟังพวกโกปีแล้วก็ปฏิบัติตามเนี่ยแล้วถ้าเราทำได้สำเร็จเนี่ยอันนั้นเนี่ยคือว่าเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตเรา So the Gopīs were not born in a high-class family, but they were simply born in a family of cowherd people. พวกโกปีเนี่ยคือไม่ได้เกิดในครอบครัวที่สูงส่งอะไรเพราะเขาเกิดในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นชาวนา But they had the highest love of Krishna, who is the super. Krishna is the super soul, the supreme Brahman, the personality of Godhead, and the Gopīs loved him. แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังสามารถเป็นสาวกระดับสูงสุดได้เพราะว่าเขามีความรักต่อ Krishna นั่นเองและเป็นความรักประเภทสูงสุด So for self-realization or God realization, we don't have to take birth in a good family. เพื่อการปฏิบัติในการรู้แจ้งแห่งตนเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่บุคคลเนี่ยจะต้องถือกำเนิดในวรรณะพราหมณ์ We only need to develop ecstatic love for Krishna. เราแค่ควรที่จะต้องพัฒนาความรักที่มีต่อองค์พระขวา No qualification is required other than to constantly engage in the service of Krishna. ไม่ต้องการคุณสมบัติพิเศษอย่างอื่นใดนอกจากการปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้กฤษณะด้วยใจรักอย่างต่อเนื่อง The effect, just like when we're thinking of Krishna, then this is Krishna consciousness. So the effect of Krishna consciousness is just like drinking nectar. Archana? Archana? Yes, Guraj. Are you there? Yes, Guraj. Okay. I couldn't hear you. You went away. Oh. Okay. Now it's okay? Yes. Okay. Yeah. All right. So I'm saying Krishna, that we have to understand the effect of Krishna consciousness. เราจะต้องเข้าใจผลของกฤษณจิตสำนึกก่อน So Prabhupada said it's just like drinking nectar. ศิลปะพันธ์บอกว่ามันเหมือนกับการดื่มน้ำอมฤต Even you don't know what it is, but when you drink it, it will take effect. เหมือนการที่เราดื่มน้ำทิพย์เนี่ยเวลาเราดื่มเนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าเราเนี่ยจะได้รับประโยชน์ของมัน We'll feel, oh, this is nectar, so nice, so nice.
ราะว่ามันเป็นน้ำอมฤตเวลาเราดื่มแล้วเราจะรู้สึกโอ้มันดีมากเลยนะมันดีมาก So Krishna consciousness will also manifest itself just like that. คริชณจิตสำนึกเนี่ยก็จะปรากฏเช่นนั้นเหมือนกัน It doesn't matter how or where you've taken birth. มันไม่มีความสำคัญว่าเราเกิดที่ไหนเกิดที่วันไหนอะไร Krishna will give his blessings upon anyone who takes to Krishna consciousness without a doubt. คริชณจะให้พรกับบุคคลที่ปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้อย่างจริงจังพระองค์จะทรงให้พร So the position of the Gopīs was never reached by any other people. Even the goddess of fortune, she could never come up to the position of the Gopīs. ตำแหน่งของพวกโกปีเนี่ยไม่มีใครก้าวไปถึงได้เลยแม้แต่เทพธิดาแห่งโชคลาภก็ไม่สามารถถึงระดับพวกโกปีได้ And even the denizens of heaven, the demigods, they couldn't also ever come to the position of the Gopīs. แล้วก็พวกเหล่าเทวดาก็เช่นกันพวกเหล่าเทวดาก็ยังไม่มีใครที่จะมาถึงระดับพวกโกปีได้ Even these women in the higher planets, the ladies in the demigod, on the planets of the demigods, their bodies had a beautiful smell. It has the fragrance of smells just like the lotus flower, but still it can never equal the Gopīs. ถึงแม้เทพธิดาจากโลกสวรรค์ก็แล้วแต่เขามีความสง่างามมากกลิ่นตัวมีความหอมมากก็แล้วแต่เขาก็ยังไม่สามารถเทียบพวกโกปีได้อยู่ดี So to show their good, just to show how much Krishna liked the Gopīs, they said that when Krishna called them all to dance Rasa Leela, Krishna was personally embracing them with his arms. ตอนที่คริชนาเนี่ยเชิญพวกโกปีมาเต้นราสลีลาคริชนาเนี่ยกอดพวกเขาด้วยมือของพระองค์เองด้วยแขนของพระองค์ And Krishna kissed them face to face. แล้วคริชนาก็หอมพวกเขาต่อหน้า So it's not possible for women anywhere in 3 worlds, in heaven or Bhuvaloka or Bhuloka, on this planet, no women anywhere can achieve this except for the Gopīs. เพราะจะไม่มีผู้หญิงคนไหนในทั้ง3 โลกหรือ7 โลกที่จะเป็นเหมือนพวกโกปีหรือว่าได้โอกาสพิเศษเหมือนพวกโกปีได้ So Uddhava prays, he said, I want to take birth as one of the plants or creepers in Vrindavan. อุดวะเนี่ยจะปรารถนาบอกว่าข้าเนี่ยอยากจะมีโอกาสที่จะได้เกิดเป็นต้นไม้เล็กๆที่วรินดาวัน Because the Gopīs walk over them, so they get the dust from the feet of the Gopīs. So I want to take my birth like that, so I can also get the dust from the feet of the Gopīs. เพราะว่าพวกโกปีเนี่ยจะเดินทางอยู่แล้วก็เวลาพวกเขาเดินเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยจะสามารถได้รับฝุ่นจากเท้าของพวกนางได้อันนี้เป็นสิ่งที่ข้าเนี่ยปรารถนาที่จะได้ The Gopīs have given, they love Krishna so much. They give Krishna so much love, and they're always searching after him. เพราะว่าคริชนาเนี่ยทรงรักพวกโกปีมากพวกโกปีเนี่ยรักคริชนามากแล้วพวกนางก็คือหาคริชนาอยู่ตลอด Even great sages and saintly persons, they never get the mercy the Gopīs got. ถึงแม้ว่าพวกนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยพวกเขายังไม่ได้รับโอกาสเหมือนกับที่โกปีได้รับ Just for the sake of Krishna, they left everything. They left their children, their family, their friends, their home. แล้วก็เพื่อความสุขของคริชนาเนี่ยเขาเนี่ยเลิกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางสามีเป็นลูกหรือว่าเป็นบ้านเนี่ยเขาก็ปล่อยไปได้หมด So Uddhava was appreciating the position of the Gopīs. He wanted to fall down and take the dust from their feet on his head. อาจารย์อุดดาวาเนี่ยก็เลยซึ้งมากกับความรักของพวกโกปีแล้วก็เลยอยากจะ
ได้ฝุ่นใต้เท้าพระบาทของพวกโกปีมาอยู่บนหัวของเขา But Uddhava, he didn't like to ask the Gopis because he knew the Gopis would never agree. แต่อุดดาวเนี่ยไม่อยากจะขอพวกโกปีเพราะว่ารู้แล้วว่าพวกโกปีเนี่ยคงไม่ให้แน่ So Uddhava thought if he wants to get the dust from their feet, he has to take birth as some plant, and then when they walk on him, he'll get the dust. พวกอุดดาวก็คิดว่าอันนั้นเป็นวิธีทางเดียวก็คือขอเกิดเป็นต้นไม้แล้วก็เวลาพวกนางเดินผ่านเนี่ยก็คงจะได้รับฝุ่นจากเท้าของพวกนาง So the Gopis were so much attracted to Krishna that whenever they would hear Krishna's flute, they immediately left their home. They left their children, they left everything and went to Krishna. แล้วพวกโกปีเนี่ยมีความยึดติดกับคริชนามากเวลาโดยที่ไม่สนใจอะไรของตัวเองเลยไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเป็นสามีเป็นลูกหรือเป็นใครก็แล้วแต่เขาสามารถสละได้ทุกเมื่อ They ran to the place where Krishna was standing. เขาก็วิ่งไปที่คริชนาเนี่ยทรงยืนอยู่ And they didn't care where they were going. They didn't care where they were running. They were running along the road or through the jungle. They didn't worry about it. แล้วก็เขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปไหนแต่ว่าพวกนางก็วิ่งอยู่วิ่งเดี๋ยววิ่งเข้าไปในป่าวิ่งไปหาต้นไม้ So because they were doing like this, the dust of their feet was left on the grass and all the herbs of Vrindavan. เพราะพวกนางเนี่ยทำแบบนั้นเนี่ยทำให้ฝุ่นจากเท้าของพวกนางเนี่ยมันก็จะกระเด็นไปอยู่บนต้นไม้ไปอยู่บนใบไม้ But Uddhava, he didn't dare to take the dust from the feet of the gopis on his head in this life. แต่ว่าอุดดาวเนี่ยไม่กล้าพอที่จะเอาฝุ่นจากเท้าของโกปีเนี่ยในชาตินี้ But instead, Uddhava prayed that in his next birth, he would take birth in Vrindavan, and he would take birth as some grass or some herb, and that way he would get the dust from the feet of the gopis. แล้วก็อุดดาวบอกว่าชาตินี้ไม่กล้าก็เลยขอพรให้ชาติหน้าเนี่ยขอให้ตนเองได้มีโอกาสเกิดที่วรินดาวันแล้วก็เป็นต้นไม้ที่จะได้รับฝุ่นจากเท้าของพวกโกปี So Uddhava appreciated the good fortune of the gopis. เพราะฉะนั้นอุดดาวเนี่ยก็ชื่นชมกับความโชคดีของพวกโกปี They would take the lotus feet of Krishna and place them on their chest. พวกเขาจะเอาพระบาทรูปดอกบัวของคริชนามาเนี่ยแล้วก็จะมาไว้บนอกของเขา And the chest of Krishna, or the lotus feet of Krishna, is worshipped by the goddess of fortune and by the demigods and even Brahma and Shiva. เพราะพระบาทของคริชนาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นที่บูชาของเหล่าเทวดาทั้งหลายนำโดยพระพรหมพระศิวะและก็เทวดาองค์อื่น And the yogis meditate upon Krishna in their heart. แม้แต่พวกโยกีเนี่ยพวกเขาก็จะทำสมาธิอยู่ที่คริชนาภายในใจของพวกเขา So Uddhava prayed, he wanted to constantly honor the dust from the feet of the gopis. อันนี้ก็เป็นคำปรารถนาของอุดดาวที่ว่าอยากจะเกิดเป็นต้นไม้เพื่อที่ตัวเองจะได้มีโอกาสที่จะได้ฝุ่นจากใต้เท้าของพวกโกปี And Uddhava also prays that he can constantly chant about Lord Krishna's pastimes. แล้วก็อุดดาวเนี่ยก็ขอพรจากพวกโกปีว่าขอให้เขาเนี่ยสามารถร้องเพลงเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของคริชนาได้อยู่เสมอ Uddhava's pastimes are celebrated all over the three worlds. และเรื่องราวของอุดดาวเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ได้รับการสรรเสริญไปทั่วทั้ง3โลก
So Uddhava stayed in Vrindavan for some time, and then he desired to go back to Krishna, to go back to Mathura. So he got permission from Nanda Maharaj and Mother Yashoda. อุดวาเนี่ยหลังจากเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยก็ขออนุญาตจากนันทมาราชและคุณแม่ยโชดาขอกลับเมืองมาขอกลับ And then he had a last meeting with the Gopīs, and he took permission from them also, and he got in his chariot and started to go for Mathura. แล้วก็ขออนุญาตกับพวกโกปีเช่นกันแล้วก็เตรียมราชรถเตรียมตัวในการกลับแล้วก็เตรียมเกวียนหลังจากนั้นก็เดินทางกลับเมืองมัทุรา And when Uddhava was about to leave, all the people of Vrindavan, headed by Nanda and Yashoda, they came and they brought presents for him to take to Mathura. แล้วก็พอทราบว่าอุดวาจะเดินทางกลับแล้วเนี่ยชาววรินดาวันนำโดยนันทมาราชกับคุณแม่ยโสดาก็เตรียมของฝากไว้ให้แล้วก็เอาของฝากมาให้เพื่อที่เขาจะเอาของฝากนั้นกลับเมืองมัทุราได้ And they had tears in their eyes, and due to their feelings of attachment for Krishna, they were crying, and they desired a blessing from Uddhava. They desired to always remember Krishna's pastimes. แล้วก็พวกเขาก็ทุกคนก็ร้องไห้ดวงตาก็มีน้ำตาด้วยความคิดถึงกฤษณาแล้วก็ขอให้อุดวาเนี่ยไปแล้วก็ขอให้อุดวาให้พรเพื่อที่จะระลึกถึงเรื่องราวลีลาของกฤษณาได้อยู่เสมอ Yeah, and they wanted their mind will always be fixed on the lotus feet of Krishna, and their words will always glorify Krishna. อยากจะให้จิตใจเนี่ยจดจ่ออยู่ที่พระบาทรูปดอกบัวของกฤษณาแล้วก็สรรเสริญกฤษณาอยู่เป็นประจำ And their bodies will always be used to bow down to Krishna, so to constantly remember him. แล้วก็ร่างกายควรได้ใช้ไปกับการรับใช้กฤษณาหรือการแสดงความเคารพต่อกฤษณา So this is the highest realization, to use everything, all the body, mind and senses in the service of Krishna. อันนี้นะเป็นสัจธรรมหรือเป็นการรู้แจ้งสูงสุดก็คือเมื่อบุคคลมาถึงจุดที่รู้ว่าเราควรใช้ทั้งกายวาจาใจแล้วก็ร่างกายของเราไปในการรับใช้กฤษณา So especially in the human life, we should engage our life, everything we have, our money, our words, our intelligence for the service of Krishna. โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับร่างมนุษย์นี้เนี่ยที่เราได้มาถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราควรที่จะใช้ทั้งปัญญาของเราสมบัติของเราเวลาของเราหรือทั้งหมดของเราเนี่ยไปในการรับใช้กฤษณาให้ได้มาก Only this kind of activities can save us from material life. กิจกรรมทิพย์เหล่านี้เท่านั้นที่จะสามารถช่วยเราจากภัยอันตรายทางโลกวัตถุได้ So the people of Vrindavan told Uddhava that by the will of the Supreme Authority and according to the results of our own work, we may take birth anywhere. เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะบอกว่าจากการถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเป็นจะเกิดที่ไหนก็แล้วแต่เราจะเกิดที่ไหนก็แล้วแต่ It doesn't matter where we're born, but our only prayer is that we may simply remember Krishna and be in Krishna consciousness. ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ถือว่ามีความสำคัญแต่อย่างใดแต่สิ่งสำคัญก็คือเราเนี่ยควรที่จะมีกฤษณาจิตสำนึกแล้วก็ควรที่จะพัฒนากฤษณาจิตสำนึกของตน So pure devotees never want to go to heaven, and they don't even desire to go to Vaikuntha or Goloka Vrindavan. สำหรับสาวผู้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยเขาไม่ต้องการหรือไม่มีความปรารถนาที่จะไปคุณทาหรือว่าไปโกโลกวรินดาวัน Devotee has no desire for his own pleasures. เพราะว่าสาวกเนี่ยจะไม่มีความต้องการเพื่อความสุขของตัวเอง So a devotee sees heaven and hell equal. สาวกเนี่ยจะรู้สึกว่าสวรรค์หรือว่านรกเนี่ยมันก็เขาจะเสมอภาค If there's no Krishna,
then heaven is hell. ถ้าเกิดเราไม่มีคริชนาเนี่ยสวรรค์ก็คือนรก And if Krishna is there, hell is heaven. ถ้ามีคริชนาเนี่ยนรกก็จะกลายเป็นสวรรค์ So when Uddhava had been properly worshipped and honored by all the devotees of Vrindavan, then he left and went to Mathura. หลังจากที่อุดดาวเนี่ยก็ได้จากลากับทุกคนไปด้วยอย่างดีได้รับของฝากอะไรเรียบร้อยจากนั้นเขาก็เริ่มเดินทางออก So he immediately came to see Lord Krishna and Balaram, and he told them all about the wonderful devotion of all the people of Vrindavan. แล้วก็แบ่งปันความรู้สึกที่มีต่อชาววรินดาวันทั้งหลายแล้วก็ได้ทำการจากลาทุกคน And then he presented to Krishna's father Vasudev and Vasudev's father Ugrasena, Krishna's grandfather. He gave him all the presents which Nanda Maharaj and Mother Yashoda had given him. แล้วเขาก็เดินทางไปถึงเมืองมัทุราแล้วก็ได้เจอกับพ่อของกฤษณาวาสุเดฟแล้วก็อุกรเสนที่เป็นเสด็จพ่อของพ่อคือปู่ก็เอาของเนี่ยให้ So that's the end of this Krishna, the message of Krishna being delivered to the Gopīs. อันนี้ก็จบบทในส่วนของบทที่อุดดาวเนี่ยนำเอาข้อความมาให้พวกโกปิ Okay, so we spent 3 weeks on that chapter. It's a long chapter, very important. เราอ่านเกี่ยวกับบทนี้เนี่ยประมาณ3 สัปดาห์เพราะว่าเป็นบทที่ยาวมากแล้วก็สำคัญมากๆ We're hearing about Radharani and her love for Krishna, and the Gopīs, how much they love Krishna. เราก็ได้อ่านเกี่ยวกับความรักของราดารานีตอนคุยกับเพิ่งว่ารักคริชนาขนาดไหนแล้วก็ความรักของพวกโกปีว่ารักคริชนามากขนาดไหน And we're hearing how wonderful Vrindavan is. แล้วเราก็ได้ฟังเกี่ยวกับความน่าอัศจรรย์ที่วรินดาวัน And how it reminds everybody of Krishna. When you go there to Vrindavan, then you're reminded of Krishna. แล้วเวลาเราไปที่วรินดาวันทำให้ทุกคนระลึกถึงคริชนา All right, so we will stop now. If there's any questions. โอเควันนี้เราจะหยุดคำบรรยายเพียงแค่นี้นะคะใครมีคำถามไหมคะ Yes, Guru Maharaj. First from Guy Prabhuji, Bhakt. เชิญเลยค่ะ Bhakt. Hare Krishna, Guru Maharaj. Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. Hare Krishna, Mata. คือผมมีข้อสงสัยในเรื่องที่ว่าสาวกผู้ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้าอย่างจายะวิจัยะที่เป็นยามเฝ้าประตูอยู่ในไวกุนทะทำไมพวกเขาถึงยังต้องคำสาปของสนากาธิฤาษีแล้วลงไปในโลกวัตถุเลยครับโอเคได้ค่ะครับ His question is he don't understand that why the ultimate associate like Jai Vijay they are the like that they after they get the curse of Sanat Kumar they have to come to this material world. So what? He doesn't understand why they had to come to the material world? Yes. Well, there's a reason. One reason was that Krishna, he wanted to fight. So he wanted to have a good fight. So when he fights, you cannot just fight anybody. They're not good enough. They don't give him a good enough fight. So he arranged that these 2 gatekeepers, Jai and Vijay, that they were very strong. So he let them come as demons, and that they would take birth and they will be able to give him very good fight. สืบเนื่องมันก็มีหลายสาเหตุนะคะหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือมาจากการที่คริชนาเนี่ยอยากจะ
ทำการต่อสู้กับคนในระดับเดียวกันเพราะคริชนาเนี่ยมีพลังอำนาจมหาศาลแล้วก็ถ้าเกิดไปต่อสู้กับคนที่ไม่มีความสามารถเท่ากับตนเองเนี่ยมันก็จะเป็นการต่อสู้ที่ไม่สนุกเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยอยากจะมีการต่อสู้แบบว่าแบบกับคนในระดับเดียวกันที่มีพลังอำนาจมากๆ Yeah, Krishna arranged that they would come take birth as demons 3 times, and each time they will be able to fight with Krishna. Krishna will come in different avatars and fight with them. แล้วก็ให้เขาเลือกแล้วเขาก็เลือกที่จะเกิดมาเป็นม่านในโลกนี้3 รอบแล้วก็ในทุกรอบเนี่ยกฤษณะก็จะอวตารลงมาเพื่อที่จะต่อสู้กับเขา So that was one reason why they came. อันนั้นเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำไมพวกเขาถึงต้องลงมาเกิดด้วย There were other reasons. One reason was that they had offended the goddess of fortune. สาเหตุที่2ก็คือพวกเขาเนี่ยได้สบประมาทเทพธิดาแห่งโชคลาภ The goddess of fortune, she's the wife of Lord Narayan. So she wanted to go to see her husband, but one day Lord Narayan was taking rest and Giant Vijay, they would not let the goddess of fortune go in to disturb her husband. So Lakshmi was angry at them, she cursed them. เพราะว่าเนื่องจาก2 คนเนี่ยเป็นยามเฝ้าประตูแล้ววันหนึ่งเนี่ยภรรยาของพระนารายณ์พระแม่รัศมีเนี่ยก็อยากจะเข้าเฝ้าพระนารายณ์แต่ปรากฏว่าพระนารายณ์เนี่ยทรงบรรทมอยู่ทีนี้เจยวิเจยเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้นางเนี่ยเข้าไปแล้วนางก็เลยรู้สึกไม่พอใจก็เลยโกรธแล้วก็เหมือนกับสาปแช่งพวกเขา And then the 4 Kumaras, the sons of Brahma, they were coming to the spiritual world. They wanted to see the Supreme Lord. And Jai and Vijay stopped them. They said, "You little boys, you little children, you cannot be qualified to come in here." So the 4 Kumaras, they were not pleased with them and they cursed them. แล้วอีกสายหนึ่งก็คือโดนสี่กุมารเนี่ยสาปแช่งตอนแรก4 กุมารนี้จะเข้าเฝ้าพระนารายณ์แต่ว่าเจยวิเจยจะบอกว่าโอ้เด็กน้อยพวกเจ้าจะไปไหนข้าไม่คิดว่าเด็กน้อยอย่างพวกเจ้าเนี่ยจะเข้าเฝ้าพระนารายณ์ได้ในตอนนี้หลังจากที่พูดเช่นนี้ปุ๊บทำให้4 กุมารรู้สึกไม่พอใจแล้วก็เลยสาปแช่ง But this cursing was actually arranged by, this was actually the arrangement of Lord Krishna so that he could come to the spiritual world and he could fight these demons. แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการจัดการของกฤษณะหรือเป็นความปรารถนาของกฤษณะเพื่อที่พระองค์เนี่ยจะทรงเสด็จลงมาแล้วก็จะทำการต่อสู้ Okay, Prabhu? ประมาณนี้นะคะพอเข้าใจไหมคะเข้าใจนะครับโอเคค่ะโอเคยูนามาตจิ Hare Krishna, Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. My question is, which is more dangerous in today's world? To deny God altogether, like atheists or materialists, or to think of Him as some kind of energy, like the impersonalists? คำถามของมาจีก็คืออันไหนจะอันตรายกว่ากันระหว่างประเภทที่1คือการที่ไม่ยอมรับว่ามีพระเจ้าเลยไม่มีพระเจ้าอยู่จริงเลยกับประเภทที่2ก็คือการที่คิดว่าไม่เชื่อในรูปลักษณ์ Well, it can be more offensive to think of him as energy and to not deny his personality. Because if you do that, then you'll never awaken devotion. แบบที่รุนแรงกว่าก็คือการที่คิดว่าไม่มีพระเจ้าแต่มีแค่ทุกอย่างมันเป็นแค่พลังงานเพราะตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการปฏิเสธพระองค์แล้วก็เชื่อในรูปแบบแค่พลังงานตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีโอกาสสำหรับบุคคลเหล่านี้ที่จะพัฒนาการอุทิศตนต่อพระผู้เป็นเจ้าได้ If you just simply
forget about him and you're busy in sense gratification, then there's always hope that after some time you'll think about self-realization and you can awaken devotion. But if you're an impersonalist and you deny Krishna and say he's only energy and deny the personality, that's offensive. And that's not pleasing to Krishna at all. And then you'll never awaken devotion. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีความรู้อะไรแล้วก็ยุ่งอยู่กับการแค่ใช้ชีวิตในการสนองประสาทสัมผัสวัตถุไปวันๆอะไรเขาพวกนั้นเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีความรู้ที่สำหรับพวกนั้นคือเขาเมื่อเขาได้รับความรู้เขาก็จะตื่นขึ้นมาจากสิ่งเหล่านั้นแต่ว่าสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของสัจธรรมแล้วเนี่ยแต่กลับกลายเป็นคิดว่าไม่มีพระเจ้าอยู่จริงเป็นแค่พลังงานหรือว่าไม่เชื่อในรูปลักษณ์ของพระองค์เนี่ยอันนี้มันแย่เสียกว่า Okay. Yes, Guru Maharaj, thank you. Okay, Shaya. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dhanavad Pranam, please accept my humble obeisances, all glory to Srila Prabhupada. อาจารย์คำถามของพี่นะคะคือเราก็ต่างรู้กันดีว่าการที่เราจะทิ้งร่างเราก็กลับสู่ปุรุกะหากคริชนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากถ้าเราแค่ปรารถนาที่จะไปทิ้งร่างที่วินดาวันแล้วแค่ปรารถนาที่เราจะเป็นแค่ต้นไม้หรือเป็นสัตว์ที่วินดาวันเนี่ยมันจะสามารถคือพี่มีความคิดว่าเป็นสัตว์อาจจะแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์ในวินดาวันอาจจะแบบเหมือนกับว่ามีกิจกรรมบาปน้อยกว่าการเป็นมนุษย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้กรุมหาราชอธิบายตรงนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะเข้าใจพี่ไหมเกิดเป็นสัตว์ที่วินดาวันยังดีกว่าเกิดเป็นมนุษย์ที่อื่นใช่ไหมคะใช่ถ้าเราคือพี่แค่คิดว่าถ้าเกิดเราทิ้งร่างไปแล้วถ้าเกิดว่าชาติหน้าของเราเรายังไม่ได้กลับไปใช่ไหมเราปรารถนาที่จะเป็นแค่เป็นสัตว์ที่วินดาวันมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจนะโอเคขอบคุณค่ะHer question is, as we know that it's not easy for us to, after we die and go back to Krishna Loka or something like that, but maybe can we desire to be born in Vrindavan Dham, maybe as animals or as a tree over there, so that we will commit less sin, better than be a human being in other place. Can we desire to be what, an animal in Vrindavan? Yeah. Is that better than being a human being in a different world and commit sinful activity? Is that a safer side for us? Oh, the animals in Vrindavan are all great souls. They're all very special, elevated souls. They're not ordinary souls. สัตว์ที่ Vrindavan เนี่ยถึงแม้สัตว์ที่ Vrindavan เนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ดวงวิญญาณธรรมดาพวกเขาถือว่าเป็นดวงวิญญาณพิเศษมากๆ All the birds are great sages. นกเนี่ยพวกนกเนี่ยถือว่าเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นฤาษีผู้ยิ่งใหญ่มาก่อน And the cows are all very, very great souls. ไม่ว่าจะเป็นวัวเนี่ยพวกเขาเป็นดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ So to be an animal in Vrindavan is not like being an animal any other place. การได้เป็นสัตว์ที่ Vrindavan เนี่ยมันไม่เหมือนกับการได้เป็นสัตว์ที่อื่น You can desire to be a blade of grass. เราสามารถมีความต้องการในการที่จะเป็นใบหญ้าได้ต้นหญ้า Lord Brahma, he didn't consider himself qualified to take birth in Vrindavan. So he prayed that he could take birth just outside of Vrindavan. And when the people come out of Vrindavan, then they'd walk on him. แต่พระพรหมเนี่ยบอกว่าตนเองเนี่ยไม่มีคุณสมบัติมากพอที่จะถือกำเนิดที่ Vrindavan ก็เลยขอเป็นถนนริมทาง
เวลาหลังจากคนก้าวออกจากบินดาวันแล้วเขาเป็นถนนเส้นนั้นเพื่อที่คนที่จะเข้าหรือจะออกที่นั่นเนี่ยได้เหยียบตนเอง So we should desire to get rid of our sins. We should desire to become pure devotees. แต่เราไม่ควรคิดวิตกกังวลที่จะเป็นอิสระจากผลบาปของตัวเองแต่ว่าควรคิดที่จะอยากเป็นสาวกของกฤษณะ We should desire to be always engaged in Krishna's service. เราควรที่จะมีความปรารถนาในการที่จะปฏิบัติการรับใช้กฤษณะอยู่เสมอ In whatever position Krishna puts us in, we accept. สถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่กฤษณะให้เราเนี่ยเราจะมีความสุขกับตรงนั้น We just pray that wherever we are, we will never forget Krishna. สิ่งที่เราควรปรารถนาอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราจะไม่ลืมกฤษณะขอให้เรายืน We always want to be in Krishna consciousness wherever we are. ขอให้เราได้เป็นกฤษณะจิตสำนึกที่ไหนก็แล้วแต่ที่เรา It doesn't matter where we are or who we are. What's important is our consciousness. มันไม่สำคัญว่าเราเป็นใครหรือว่าเราอยู่ที่ไหนแต่สิ่งสำคัญก็คือจิตสำนึกของเรา In Bhagavad Gita, Krishna says, whatever we remember at the time of death, so we'll go there. So we want to always be conscious of Krishna. It doesn't matter where we are or who we are, what body we're in, not important. What's important is that we remember Krishna. เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญหรือว่าหัวใจหลักเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยระลึกถึงกฤษณะมากน้อยแค่ไหนหรือไม่ว่าเราจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหนหรือว่าอยู่ที่ไหนหรือว่าตัวเราจะเป็นใครตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าการที่เราระลึกถึงกฤษณะเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนเราระลึกถึงพระองค์ได้มากน้อยแค่ไหน Okay, Shaya? Yes, Guru Maharaj. I wished for if I if I leave my body this life and I can't come back to Krishna, then I wish I can remember him always. Yes, good. Thank you, Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. We have Madhavi Pavani Manji also. Yes. เชิญเลยค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna. ค่ะอาจารย์นาคือว่ามิเชลมีความสงสัยเกี่ยวกับการสมมติว่าเราเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วเราต้องให้อาหารมันบางทีแบบมันกินอาหารพวกประเภทเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยแล้วเราต้องรับผลบาปจากตรงนั้นหรือเปล่าคะโอเคได้ค่ะ Her question is if we have a pet in the house like cat and dog and sometimes we have to feed them meat will be part of that karma Yes. คือรับกรรมค่ะจะต้องรับกรรมด้วย Usually devotees, if they keep pets, they don't give them meat. They will give them vegetarian. ถ้าสาวกจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยสาวกจะไม่ให้อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์กับเขาแต่จะให้อาหารเจกับเขา Because with meat, everyone involved with the meat, they get some share of the karma. เพราะว่าสำหรับเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยทุกคนที่มีส่วนร่วมในเนื้อสัตว์นั้นนะเขาจะต้องได้รับผลกรรมด้วยกันทั้งหมด
the people who raise the animal and who kill the animal and sell the animal, they sell the meat. ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทั้งคนเลี้ยงคนขายคนปรุงคนฆ่า And then the people who cook the meat and the people who serve the meat, they all get karma. คนรวมถึงคนทำคนปรุงอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์นั้นด้วยแล้วก็คนเสิร์ฟอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์นั้นด้วยต้องรับกรรมกันหมด Not only the people who eat the meat, everybody, you're giving the meat to the animals, to the dog or the cat, then you will get karma. ก็คือทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่เราจะซื้อมากินเองหรือซื้อไปเสิร์ฟหรือว่าซื้อให้สัตว์หรือว่าซื้อให้ใครก็แล้วแต่เนี่ยอันนั้นเราก็ต้องรับผลกรรมไปด้วย You should train the animals and make the animals vegetarian. Give them vegetarian food. เราควรสอนสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยให้กินเจแล้วก็ให้สัตว์เลี้ยงเรากินอาหารเจไปเลย Just like here in Mayapur, there are dogs. They're not our dogs, they're just wild dogs, and they come here. So they get prasadam. We give them the leftover prasadam. เหมือนกับที่มาปูรนะที่มาปูรก็มีสุนัขเหมือนกันแล้วก็เราไม่ได้เลี้ยงแต่มันมาเองแล้วก็สำหรับสุนัขเหล่านี้เนี่ยก็จะมีเราจะให้ประสาดำเนี่ยเขาก็จะกินประสาดำ And they live on that. They get prasadam every day. They come every day, eat prasadam. แล้วเขาก็อยู่กับการกินประสาดำเขาก็อยู่ได้เขาก็จะมาทุกวันมากินประสาดำ Nobody gives them meat. ไม่มีใครเนี่ยให้เนื้อสัตว์กับเขา So when they get hungry enough, they'll eat prasadam. แล้วเมื่อไรที่เขาหิวเนี่ยเขาก็จะกินประสาดำเมา So, and if you give them prasadam, they benefit. They get a very good opportunity in their future life. แล้วถ้าเราให้ประสาดำกับเขาเนี่ยเขาก็จะได้รับประโยชน์อย่างมากในอนาคต But you give them meat, it's not good for them. แต่ถ้าเราให้เนื้อสัตว์เนี่ยมันไม่ค่อยดีขนาดนั้น Okay. พอเข้าใจไหมคะประมาณนี้นะคะ ค่ะเข้าใจค่ะ เข้าใจ ขอบคุณค่ะ Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, no more questions? No more birthday. Okay, so we'll stop here tonight. So on Friday night we have Ishopanishad. If you like to join us at the same time as this class on Friday night, we're going through the Sri Ishopanishad. Please join us. Okay, thank you very much, Archana, for translation, and thank all the devotees for participation. Srila Prabhupada ki jai. Go back to Vrinda ki jai. Jai.